จากอากาศก็ไปทางน้ำกันบ้างครับในศึกเรือยาวชิงเจ้าสายน้ำสนามสุดท้ายของไทย PBS ประจำปีนี้จังหวัด101นะครับยืนยันจะจัดการแข่งขันให้ประทับใจแม้จะมีเวลาเตรียมตัวเพียงแค่4 วันก็ตามครับบรรดาทีมเรือยาวกว่า20 ลำนะครับต่างพร้อมใจรวมตัวบริเวณริมแม่น้ำชีวัดสุปัญญารามจังหวัด101ร่วมพิธีเรือยาวอีสานร่วมใจถวายพ่อหลวงและร่วมใจกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีพร้อมกับสงบนิ่งเป็นเวลา89 วินาทีเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้และถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชสำหรับเรือยาวประเพณีอำเภอเสรภูมิจังหวัด101นะครับเป็นสนามสุดท้ายของภาคอีสานและก็เป็นสนามสุดท้ายของศึกเรือยาวชิงเจ้าสายน้ำปี 9ที่ไทย PBS จะถ่ายทอดสดในปีนี้อีกด้วยฝ่ายจัดการแข่งขันเผยว่าแม้จะมีเวลาเตรียมการเพียงแค่4 วันนะครับแต่จากความร่วมมือร่วมใจของทีมเรือและก็ชาวบ้านก็เชื่อว่าจะสามารถจัดการแข่งขันให้ออกมาประทับใจคนดูทั้งในและก็นอกสนามแข่งขันอย่างแน่นอนครับความประทับใจของที่จัดงานในครั้งนี้นะครับก็จะมีหลากหลายที่เรือยาวที่เข้ามาสู่ในท้องถิ่นเรานะครับเพื่อดึงดูดซึ่งเป็นสนามสุดท้ายแล้วก็ภาคอีสานแล้วก็มีเป็นสนามแรกที่จัดแบบนี้นะครับมีความประทับใจโดยทั่วกันเลยครับร่วมน้อมรำลึกนะครับเป็นการแข่งขันเรือน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเราก็ได้ประสานเรือในส่วนต่างๆหลายๆจังหวัดของภาคอีสานนะครับเพื่อมาทำการแข่งขันเรือพายประเพณีน้อมรำลึกในครั้งนี้ณสนามบ้านประกาศย่าในวันนี้ส่วนเรือมาก็ไม่ได้มีเงินรางวัลค่าตอบแทนอะไรมากมายนะครับเราพร้อมใจกันมาเพื่อในหลวงของเรานะครับน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ครับศึกเรือยาวชิงเจ้าสายน้ำปี 9นะครับสนามสุดท้ายที่จังหวัด101แข่งขันกัน 2 ประเภทคือประเภท 40 แล้วก็55 ฝีพายระยะทางนะครับ450 เมตรไทย PBS ถ่ายทอดสดวันอาทิตย์นี้นะครับ 14:05 น.เป็นต้นไปครับ